ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในปี 2003 เดือนกรกฎาคมที่เมืองฮาราเรเมืองหลวงของซิมบับเวขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกำลังเดินตรวจตราตามปกติเขาก็ต้องพบเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเมื่อมีคนกำลังนำศพกลับเข้ามายังห้องเก็บศพเขาจึงสอบถามและพบว่าเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพกำลังให้เช่าศพเพื่อปลอมเอกสารในการใช้สิทธิโควต้าข้ามคิวเติมน้ำมันในประเทศที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในแอฟริกาแต่ตอนนี้ผู้คนต้องใช้วิธีนี้เพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนี่คือเรื่องราวของประเทศที่เปลี่ยนจากอู่ข้าวอู่น้ำของทวีปสู่ดินแดนแห่งความอดอยากจากประเทศที่มีอัตราการรู้หนังสือสูงที่สุดในแอฟริกาสู่ประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเรื่องราวของซิมบับเวนั้นจะเป็นบทเรียนอันทรงพลังครับว่าการบริหารประเทศที่ผิดพลาดสามารถทำลายล้างความหวังและอนาคตของผู้คนทั้งประเทศได้ร่วมย้อนอดีตทบทวนบทเรียนนี้กันในตอนบาดแผลที่ไม่อาจลบเลือนซิมบับเวเมื่อประชาธิปไตยถูกทำลาย1. จากอู่ข้าวอู่น้ำสู่ความอดอยากในช่วงทศวรรษที่ 1980 ซิมบับเวเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งในแอฟริกาด้วยระบบชนประทานที่ทันสมัยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งและผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ประเทศสามารถผลิตอาหารได้มากเกินความต้องการจนได้รับการขนานนามว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งแอฟริกาแต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในปี 1999 เมื่อประธานาธิบดีโรเบิร์ต มูกาเบเริ่มนโยบายปฏิรูปที่ดินแบบเร่งด่วนโดยการยึดที่ดินจากเกษตรกรผิวขาวที่ครอบครองที่ดินแม้จะเป็นเพียง 1% ของประชากรแต่ว่าที่ดินนี้ก็เป็นพื้นที่กว่า 70% ของประเทศการยึดที่ดินเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงมีการขับไล่เกษตรกรออกจากพื้นที่โดยกลุ่มอดีตทหารผ่านศึกส่งผลให้ที่ดินการเกษตรกว่า 110,000 ตารางกิโลเมตรถูกยึดกระทบครอบครัวกว่า 150,000 ครอบครัวที่ดินส่วนใหญ่นั้นตกไปอยู่ในมือของชนชั้นนำในพรรครัฐบาลซานู PF ซึ่งขาดทั้งประสบการณ์และความตั้งใจในการทำเกษตรกรรมบางรายถึงขั้นขโมยทรัพย์สินมีค่าจากฟาร์มแล้วทิ้งที่ดินร้างภายในเวลาเพียง 3 ปีผลผลิตข้าวสาลีลดลง 91% ข้าวโพดลดลง 66% และยาสูบลดลง 75% จนประเทศที่เคยมีอาหารเหลือล้นส่งออกได้กลายเป็นประเทศที่ประชาชนอดอยากความอดอยากกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองรัฐบาลใช้การแจกจ่ายความช่วยเหลือด้านอาหารเป็นเครื่องมือควบคุมประชาชนผู้ที่จะได้รับความช่วยเหลือต้องแสดงความจงรักภักดีต่อพรรครัฐบาลหรือจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่โดยในช่วงปี 2008 นักวิเคราะห์ขององค์การสหประชาชาติประเมินว่าประชากรกว่า 60% ของประเทศเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหาร 2. การล่มสลายทางเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจของซิมบับเวเริ่มก่อตัวจากการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองของรัฐบาลทั้งการจ่ายเงินชดเชยให้ทหารผ่านศึกการส่งทหารไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกและการเพิ่มจำนวนข้าราชการอย่างมากและเมื่อรายได้ไม่เพียงพอรัฐบาลก็เลือกที่จะสั่งพิมพ์เงินเพิ่มแทนที่จะลดรายจ่ายและเมื่อภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วรัฐบาลพยายามควบคุมราคาสินค้าและบริการแต่กลับยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงร้านค้าต้องปิดตัวลงเพราะราคาที่ถูกควบคุมต่ำกว่าต้นทุนผู้ผลิตหยุดการผลิตและสินค้านำเข้าก็แพงเกินกำลังซื้อของประชาชนในที่สุดอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงถึง 89.7 เซกติเลียนเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ 8.97 คูณ 10 ยกกำลัง 22%สูงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกส่งผลให้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าทุกๆ 24 ชั่วโมงระบบการเงินล่มสลายอย่างสิ้นเชิงธนาคารจำกัดการถอนเงินและถึงแม้ถ้าถอนได้ค่ารถโดยสารไปธนาคารก็ไม่พอรัฐบาลห้ามการใช้เงินตราต่างประเทศแต่ประชาชนก็ยังแอบใช้กันอย่างแพร่หลายกองทุนบำเหน็จบำนาญถูกบังคับให้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่มูลค่าด้อยลงเรื่อยๆทำให้เงินออมตลอดชีวิตของผู้คนมาลายหายไปในพริบตาประชาชนต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยวิธีการต่างๆบ้างก็แลกเปลี่ยนสินค้ากันโดยตรงบ้างก็เสี่ยงใช้เงินตราต่างประเทศแม้จะผิดกฎหมายอัตราการว่างงานพุ่งสูงถึง 94% ผู้คนที่มีความรู้ความสามารถทยอยอพยพออกจากประเทศจนถึงปี 2018 นั้นพบว่ามีชาวซิมบับเวกว่า 3 ล้านคนย้ายไปอาศัยอยู่ในแอฟริกาใต้เพื่อหนีความยากจนในประเทศ
และปัจจุบันเชื่อว่ามีประชากรทั้งหมดกว่า 5 ล้านคนอาศัยอยู่ในต่างประเทศซึ่งนอกจากจะเป็นแอฟริกาใต้แล้วก็ยังมีสหราชอาณาจักรออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และสหรัฐอเมริกา 3. วิกฤตสังคมและมนุษยธรรมระบบการศึกษาของซิมบับเวที่เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในระบบศึกษาที่ดีที่สุดในแอฟริกากลับต้องล่มสลายโรงเรียนไม่สามารถจ่ายเงินเดือนครูนักเรียนต้องนั่งเรียนบนพื้นและเขียนลงบนพื้นเพราะไม่มีแม้แต่กระดาษที่จดบันทึกครูจำนวนมากลาออกหรืออพยพไปต่างประเทศเพราะเงินเดือนที่ได้รับแทบไม่พอซื้ออาหารในมื้อเดียวระบบสาธารณสุขก็ไม่ต่างกันครับโรงพยาบาลขาดแคลนยาและเวชภัณฑ์พื้นฐานผู้ป่วยโรคมะเร็งและ HIV ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้บุคลากรทางการแพทย์อพยพออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากอายุขัยเฉลี่ยของประชากรลดลงกว่า 20 ปีประชาชนต้องพึ่งพาการรักษาแบบพื้นบ้านหรือซื้อยาจากตลาดมืดในขณะที่บริการสาธารณะอื่นๆล่มสลายกลับมีเพียงตำรวจและทหารที่ยังคงได้รับการดูแลจากรัฐบาลแต่ว่าแทนที่จะปกป้องประชาชนพวกเขากลับกลายเป็นเครื่องมือที่รัฐใช้กดขี่บีบบังคับเรียกรับสินบนและปราบปรามผู้ที่คิดต่างประชาชนที่หาลู่ทางอพยพได้ก็หนีไปทิ้งให้ซิมบับเวกลายเป็นประเทศที่มีแต่คนชราเด็กและผู้ที่ไม่มีทางเลือกความเหลื่อมล้ำทางสังคมเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่แทบไม่มีอาหารกินชนชั้นนำทางการเมืองกลับสะสมความมั่งคั่งผ่านการคอร์รัปชันและการผูกขาดทรัพยากรของประเทศ 4. อำนาจนิยมและการทุจริตการขึ้นสู่อำนาจของโรเบิร์ต มูกาเบถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของซิมบับเวแม้จะเริ่มต้นด้วยวาทกรรมปรองดองแต่ว่าเขากลับใช้กองกำลังกูคูราฮุนติที่ได้รับการฝึกฝนจากเกาหลีเหนือปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโดยเฉพาะชาวเอ็นเดเบเลในภาคตะวันตกของประเทศส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตระหว่าง 20,000 ถึง 80,000 คนมูกาเบใช้อำนาจแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ตนเองมีอำนาจมากขึ้นยุบวุฒิสภาและควบคุมสภานิติบัญญัติการตัดสินใจทางเศรษฐกิจถูกผูกขาดโดยคนกลุ่มเล็กๆรัฐวิสาหกิจก็ถูกส่งต่อให้พวกพ้องบริษัทต่างชาติถูกห้ามโอนผลกำไรกลับประเทศการลงทุนทุกอย่างต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจหยุดชะงักการใช้อำนาจในทางมิชอบยังรวมไปถึงการโกงกองทุนทหารผ่านศึกที่มีเงินหายไป$450 ล้านในเวลาเพียง8 เดือนการส่งทหารไปคองโกที่แม้จะอ้างว่าเพื่อช่วยเหลือพันธมิตรแต่ความจริงกลับเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสร้างภาระให้ประเทศถึง$6,000 ล้านในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนเพราะความอดอยาก 5. บทเรียนและผลกระทบระยะยาวความล้มเหลวของซิมบับเวสะท้อนให้เห็นถึงอันตรายของการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ผู้นำเพียงคนเดียวซึ่งแม้ว่ามูกาเบจะถูกโค่นล้มในปี 2017 แต่ว่าผู้สืบทอดอย่างเอเมอร์สัน มะนังกากาวาก็ยังคงเดินตามรอยเดิมทั้งการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยการบิดเบือนการเลือกตั้งและการนำเงินดอลลาร์ซิมบับเวกลับมาใช้ในปี 2019 จนทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงกว่า 500%ผลกระทบของวิกฤตการณ์นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในซิมบับเวแต่ส่งผลกระทบต่อทั้งภูมิภาคการอพยพของประชากรสร้างภาระให้กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในแอฟริกาใต้ความล้มเหลวในการผลิตอาหารทำให้ภูมิภาคต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศมากขึ้นและความไม่มั่นคงทางการเมืองยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนทั่วทั้งแอฟริกาตอนใต้เรื่องราวของซิมบับเวเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาว่าการพัฒนาเศรษฐกิจนั้นต้องดำเนินควบคู่ไปกับการพัฒนาประชาธิปไตยและธรรมาภิบาลอำนาจทำให้คนเปลี่ยนแปลงเมื่อผู้นำที่เคยต่อสู้เพื่อเอกราชเมื่อได้อำนาจแล้วก็กลับกลายเป็นผู้กดขี่ประชาชนเสียเองการฟื้นฟูประเทศเป็นภารกิจที่ยากลำบากและอาจต้องใช้เวลายาวนานชั่วอายุคน